สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้นะคะก็เป็นทริปคริสต์มาสอีฟของเรานะคะอันนี้คือโชเฟอร์สุดหล่อของเรา My handsome driver นะคะก่อนอื่นกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมหาอะไรกินไม่ได้แล้วนะคะก็ต้องแมคโดนัลด์ละง่ายสุดนะคะระหว่างเดินทางอันนี้ก็โชเฟอร์ของเราบอกว่าหิวได้ค่ะก็แมคโดนัลด์ละกันสั่งแล้วก็จ่ายตังค์นะคะขอบคุณนะคะที่เลี้ยงจริงๆเธอก็เลี้ยงตลอดแหละเพราะยังไงฉันก็เป็นเมียเธอนะคะและนี่คือหน้าตาของอาหารเราวันนี้นะคะเอาละค่ะเราก็เดินทางขึ้นไปอิทากะฟอร์กันนะคะสำหรับคริสต์มาสนี้ที่แรกวางแผนว่าจะไปบัฟฟาโลแล้วจะไปดูน้ำตกในแองการานะคะแต่พอดีว่าพายุเข้านะคะก็เลยทางรีสอร์ทโทรมาบอกว่าให้ยกเลิกแล้วก็ไม่ต้องไปนะจ๊ะสาวจ๋าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันใน last minute นะคะในวินาทีสุดท้ายนั่นเองอันนี้คือข้างทางนะคะในการเดินทางจากที่บ้านขึ้นไปที่อินทากะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงหน่อยๆนะคะถ้าเกิดไม่แวะนะเพราะว่าไอ้หย่อยมันก็ต้องแบบฉี่บ้างอะไรบ้างอันนี้ทานน้ำแข็งนะคะแม่น้ำก็เป็นน้ำแข็งเห็นไหมคะไกลๆนู้นนะคะทั้งสองข้างทางเลยให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะขับรถเร็วนิดนึงนะคะก็เลยหย่อยลงไปฉี่นั่นเองอันเนี้ยมันขึ้นมาละดูหน้าตามันไปฉี่ละสบายใจนะคะเอาละค่ะเดินทางกันต่ออันนี้เราเข้ามาที่อินทากะแล้วนะคะถึงแล้วแต่ว่าตรงนี้ก็จะน้ำก็เริ่มแข็งนะคะอุณหภูมิวันนี้ไม่หนาวนะคะก็ประมาณ-30องศาเซลเซียสนั่นเองไม่เท่าไหร่นะคะยังไหวค่ะอีแม่ยังไหวนะคะสองข้างทางก็มันหนาวอยู่นะถ้าเกิดใครตกน้ำลงไปนี่คงตายได้ภายใน10นาทีนะถามสามีแล้วว่าถ้าตกน้ำไปเนี่ยมีชีวิตรอดกี่นาทีอุ๊บอุบัติเหตุนะคะก็ถ้าอากาศมันหนาวใช่ไหมคะมันก็จะเป็นถนนมันก็จะลื่นเพราะว่าเป็นน้ำแข็งเราพักกันที่ In at Taconic Fall นะคะอันนี้นะคะคือเป็น Airbnb ที่จองมาในวินาทีสุดท้ายโดยยดาเป็นคนจองเองค่ะชื่อที่นี่นะคะบ้านสวยเชียวแหละพอทำอะไรเสร็จแล้วก็มันไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะเราก็ต้องใช้วิชาเด็กหอค่ะทำกับข้าวกันค่ะคุณขาก็ดีนะที่เตรียมของมาด้วยก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะใช้วิชาเด็กหอที่อยู่ที่เคยร่ำเรียนมานะคะมีใครหิวข้าวด้วยแหละบางคนหิวข้าวรอกินข้าวด้วยนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนี่ค่ะที่คุณฝาชีนะคะฝามีออกไปถ่ายนะคะวิดีโอนะคะชื่ออีกทีนะคะ In at Taconic Fall ค่ะบรรยากาศก็สวยนะคะรถอยู่แต่บรรยากาศนี้อย่าถามนะคะว่าตอนกลางคืนเท่าไหร่รู้สึกว่าตอนกลางคืนนี้ก็คือ-35หรือ36นี่แหละไม่แน่ใจอันนี้นายแบบของเรามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ก่อนชอบมากเลยนะคะช่วงคริสต์มาสเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ประดับประดาไฟสีขาวอะไรอย่างเงี้ยสวยเลยทีเดียวให้ชมบรรยากาศไปก่อนแล้วกันเนาะนะคะ อันนี้ตอนเช้านะคะคุณพ่อก็พาเด็กน้อยไปเดินนะคะแล้วบันไดก็กล่าวพูนถามว่าตอนเช้าหนาวไหมเช้าวันนี้อยู่ที่-29องศานะคะก็อุ่นขึ้นนิดนึงนะคะแต่ก็หนาวหนาวจนหูดับเลยทีเดียวเด็กน้อยชอบออกกำลังกายนะคะนางก็เดินเล่นของนางไป
ช้าวันนี้นะคะเราจะไปน้ำตกอินตากะกันค่ะหรืออินตากะฟอลกันเองนะคะนี่ค่ะโชเฟอร์สุดหล่อของเรานะคะการที่จะไปเดินน้ำตกได้เนี่ยค่ะเพราะว่ามันลื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีรองเท้าที่มีหนามอย่างนี้นะคะมันจะมีเขาเรียกสไปซ์ใช่ไหมคะมันจะเป็นเกาะมันจะเกาะกับน้ำแข็งกันลื่นนะคะถ้าเดินรองเท้าปกติเนี่ยหัวทิ่มแน่นอนนะคะหัวทิ่มหัวแตกเลยทีเดียวอันนี้จะเป็นตรงนี้นะคะอันนี้คือวิธีการใส่ก็จะใส่เร็วๆหน่อยแล้วก็ขยับดูทรงนิดนึงนะคะอันนี้รองเท้ามันค่อนข้างอย่างแบบใหญ่ไปนิดนึงสามีกะไซส์ผิดนะคะแล้วก็มันใหญ่ไปที่เอาไปแปะเท้าเมื่อกี้นะมันคือแผ่นอุ่นนะคะเราต้องแกะแล้วก็เอามาปิดอันนี้สามีเอามาช่วยปิดนะคะดูเงอะงะนะคะสามีไม่ทันใจก็เลยมาช่วย นางเป็นคนเตรียมอุปกรณ์ให้เราทุกอย่างนะคะเอาละค่ะใส่เสร็จแล้วพร้อมแล้วไปค่ะเด็กน้อยดมกลิ่นนะคะเราก็เดินข้ามถนนไปดูของฝั่งข้างทางนะคะพร้อมมากค่ะไปดูกันนะคะอินทกะฟอร์คนที่สนุกที่สุดเนี่ยคงจะเป็นน้องหยองหย่อยของเรานะคะไอ้ลูกหมานะคะดูดินางตื่นเต้นนางชอบนะคะถ้าเวลาที่พ่อกับแม่เนี่ยมาเดินป่าด้วยกันนางก็จะแบบรู้สึกแฮปปี้นะคะอันนี้เราเริ่มเดินทางไปที่น้ำตกอินทากะกันค่ะน้ำตกอินทากะนี่คือเป็นสถานที่ที่ยดากับสามีจดทะเบียนสมรสและแลกคำสาบานสวมแหวนกันที่นี่นะคะถ้าใครจำได้นะคะจะมีบรรยากาศแบบว่าน้ำตกเป็นเบื้องหลังที่ยดาถ่ายตอนแลกแหวนนะคะจดทะเบียนสมรสที่นี่นะคะหรือเขาเรียกว่าอะไรนะแต่งงานที่นี่แหละเนาะ ดูน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งก็คือแม่น้ำตกที่มันไหลลงมาก็เป็นน้ำแข็งแล้วอันนี้นะคะแข็งปึกเลยไอ้ที่เห็นสีขาวๆนี้ไม่ใช่เกลือนะคะมันคือหิมะนะคะแล้วมันก็คือมันแข็งนะคะคุณดูหน้าผานะคะแข็งหมดเลยทีเดียวอุณหภูมิตอนนี้จำได้ว่าจะลบ35นะคะอยู่ๆอุณหภูมิก็ขึ้นมานะคะก็ไม่เข้าใจอุณหภูมิลดลงค่ะไม่ใช่ขึ้นมาพูดผิดอันนี้นะคะเดินตรงเนี้ยลื่นนะคะเมื่อกี้เห็นคนหนึ่งเขาลื่นล้มตรงเนี้ยแหละแต่ของเราดีหน่อยสามีซัพพอร์ตดีนะคะไปหารองเท้าที่มีหนามมาให้นะคะเขาเรียกอะไรอะสไปซ์หรอเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะรองเท้าเดินบนน้ำแข็งอะมันไม่ลื่นอะสวยนะคะภาพจริงนี่สวยมากขอบอกมันจะแบบขาวโพลนเลยแหละน่าดูนะคะปล่อยให้ดูบรรยากาศไปละกันเนาะ
ดิฉันก็พยายามที่จะเดินเข้าไปให้ใกล้น้ำตกที่สุดนะคะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าหินที่มันไปถึงน้ำตกอะมันใกล้ขนาดไหนนะคะ ก็พยายามเดินให้ถึงตรงนี้แล้วกันจำได้ว่ามันใกล้น้ำตกอยู่แหละสุดหล่อของเรา เต้นเพลงจิงเกิลเบลอยู่ตรงนั้นนะคะอันนี้นะคะในใกล้ที่สุดแล้วนะคะก็คือที่เราเดินมาได้ใกล้ขนาดนี้เพราะว่าเรามีรองเท้าที่เป็นหนามเกาะบนน้ำแข็งนั่นเองนะคะเด็กน้อยนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะนางชอบความหนาวเย็นหินย้อยนะคะมันไม่ใช่หินนะคะมันคือน้ำแข็งนะคะคุณสวยเลยทีเดียวนี่คือแดดดี้กับเด็กน้อยก็แฮปปี้มากดูจากการยิ้มอารมณ์ดีได้เดินเที่ยวนะคะอันนี้ลงทุนสุดขีดถ่ายรูปเมียกับถ่ายรูปลูกน้องหย่อยนะคะ ลงทุนสุดๆแต่ยังไม่เห็นรูปเลยนะคะเอาละค่ะจบแล้วนะคะตอนนี้เราก็เดินกลับกันดีกว่าแต่ดูเหมือนว่าใครบางคนจะแฮปปี้ที่สุดละทริปนี้นะคะอารมณ์กินอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะได้กินกระต่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอันนี้สามีดูขยับหนามให้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าไอตัวหนามอะที่รัดรองเท้าอะค่ะมันใหญ่กว่าไซส์รองเท้าเรานะคะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินมันก็จะขยับนะคะสามีก็เลยตรวจเช็คให้ว่าโอเคหรือเปล่าสามีที่ดีรักแหละนะคะไปเดินต่อกับเพอหนาวแข็งหูแข็งหน้านี่แสบหมดเลยใครที่จะไปเดินหนาวอากาศหนาวอย่างนี้นะคะอากาศติดลบแบบนี้แนะนำนะคะให้ทาครีมกันแดดไปด้วยนะคะเพราะว่าความหนาวเย็นเนี่ยมันก็กัดผิวได้เหมือนกับแดดเลยทีเดียวนะคะดิฉันก็โปะไป SPF 50เลยทีเดียวนะคะก็พอล้างหน้าเสร็จมันก็แสบๆอยู่เหมือนกันเด็กน้อยเจอคุณพ่อมานะคะนี่ดูนางจะแฮปปี้ที่สุดแหละไปดูนางแฮปปี้นะคะ ส่วนคลิปนี้ยดาก็ขอส่งท้ายด้วยความเริงร่าของไอหย่อยนะคะซีเจน้อยๆของเราตัวไม่น้อยเลยทีเดียวก็อ้วนเลยนะคะจริงๆคลิปคริสต์มาสนี้ยังไม่จบนะคะ please to be continue นะคะเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย